การใช้ AI มาช่วยประมวลผลรูปภาพที่เราจะได้รูปภาพที่มีประโยชน์แล้วก็นำไปใช้ต่อได้มาโมเดล Machine Learning ของเราทำให้แบตเตอรี่ให้ recommendation กับ user ในการยืดอายุของแบตเตอรี่ขึ้นไปอีก FPGA เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ดิจิตอลชนิดหนึ่งที่สามารถเขียนโปรแกรมให้กลายเป็นวงจรดิจิตอลได้ถ้าเกิดเบื่อแล้วเราก็สามารถรื้อแล้วก็นำไปสร้างเป็นอย่างอื่นต่อได้ครับAI หรือว่าชื่อเต็มๆที่เราเรียกกันก็คือ Artificial Intelligence นะครับเป็นศาสตร์แขนงหนึ่งที่เราสอนให้คอมพิวเตอร์สามารถเรียนรู้แล้วก็จัดการกับข้อมูลให้ใกล้เคียงกับมนุษย์มากที่สุดตัวอย่างที่เห็นในชีวิตประจำวันเลยก็คือการที่รถสามารถเป็น self driving สิ่งที่แบบใกล้ตัวมากกว่า self driving car เนาะก็คืออย่างการที่ AI มีส่วนเข้ามาช่วยจัดการ personalization ของโฆษณานะครับอย่างการที่ advertiser มาศึกษา behavior หรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันของพวกเราแล้วก็สามารถรู้ได้ว่าถ้ามีพฤติกรรมอย่างเงี้ยจะแปลว่าเรากำลังสนใจสินค้าชนิดไหนอยู่มันจะสามารถแนะนำให้เราได้ว่าสิ่งของชิ้นนี้อาจจะเป็นของที่คุณอยากซื้อแล้วก็จะมีโฆษณาโผล่มาตามเว็บไซต์ต่างๆให้เราเลือกชมกันครับนอกจากการใช้ในชีวิตประจำวันเราก็สามารถนำ AI ไปแอพพลายใช้ในอวกาศหรือว่าในอุตสาหกรรม Aerospace ได้ด้วยยกตัวอย่างเช่นที่เราพูดไปเรื่องการใช้ AI ใน Self Driving Car เนาะอันนี้จริงๆ AI ก็สามารถมีส่วนร่วมในการส่งจรวดแล้วก็ใช้งานดาวเทียมได้อีกด้วยนอกจากนั้นนะครับยกตัวอย่างที่เราเห็นมากในปีที่แล้วก็คือการส่งมนุษย์ไปในอวกาศเนาะเราสามารถนำ AI มาแอพพลายใช้กับตรงนี้ได้ด้วยการช่วยเหลือนักบินอวกาศนะครับจะเห็นได้ว่าในแต่ละไฟล์มีนักบินอวกาศจำนวนไม่กี่คนเท่านั้นเอง AI ก็จะมีส่วนช่วยในการควบคุมตัวจรวดด้วยการใช้การคำนวณต่างๆนะครับช่วยให้เป็นการแบ่งเบาภาระของนักบินอวกาศในทุกๆไฟล์ครับสำหรับการที่เราใช้ AI ในดาวเทียมของเราเองนะครับก็มีอยู่2ส่วนด้วยกันส่วนของ payload นะครับยกตัวอย่างเช่นอนาคตที่เราจะนำ AI มาใช้ประมวลผลรูปภาพจะเห็นว่าในแต่ละวันเราจะถ่ายรูปเป็นพันๆรูปเลยเนาะแต่ว่าเรามีแบนด์วิดท์ที่จำกัดที่เราจะไม่สามารถส่งรูปทั้งพันกว่ารูปนั้นลงมาบนโลกได้เพราะฉะนั้นเราเลยใช้AI เข้ามาช่วยกรองแล้วก็จัดการรูปถ่ายต่างๆเพื่อให้เรามี probability สูงที่เราจะได้รูปภาพที่มีประโยชน์แล้วก็นำไปใช้ต่อได้มาอีกส่วนหนึ่งเราก็ใช้ AI ในส่วนของ bus หรือว่าตัว battery management system ด้วยที่เราใช้ AI ช่วยในการยืดอายุการใช้งานของดาวเทียมของเราแบตเตอรี่ในดาวเทียมก็เป็นคอมโพเนนต์หนึ่งที่เป็นตัวกำหนดอายุการใช้งานของดาวเทียมเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถยืดอายุของแบตเตอรี่บนดาวเทียมได้เราก็จะทำให้ดาวเทียมมีไลฟ์ไซเคิลที่ยาวนานมากขึ้นจุดหนึ่งที่ AI จะเข้ามาช่วยตรงนี้ได้ก็จะเป็นการปรับสภาวะแวดล้อมของดาวเทียมให้อยู่ใน environment ที่แบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ดีแล้วก็มีอายุยืนยาวหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำศัพท์มากมายที่เกี่ยวข้องกับ AI หรือว่า Machine Learning นะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละอย่างมันมีข้อแตกต่างกันยังไงบ้างเริ่มจาก AI จริงๆ AI เป็นศาสตร์แขนงหนึ่งที่เป็นการใช้สถิติมาสอนคอมพิวเตอร์หรือว่าเครื่องจักรสามารถมีความฉลาดคล้ายกับสิ่งมีชีวิตได้หรือว่าภาษาไทยเรียกกันว่าปัญญาประดิษฐ์ส่วน Machine Learning เป็น subset ย่อยของ Artificial Intelligence เป็นการสอนให้คอมพิวเตอร์เรียนรู้จากข้อมูลทำให้คอมพิวเตอร์สามารถเรียนแบบการคิดวิเคราะห์คล้ายมนุษย์ได้ซึ่งโมเดล Machine Learning ต่างๆที่เราใช้กันก็สามารถเอาไปรันได้บนหลายๆแพลตฟอร์มนะครับแต่ว่าที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มตัวชิปของเราเองที่เรานำมาช่วยเหลือ accelerate การคิดคำนวณของโมเดลของเราให้มีประสิทธิภาพเร็วเพียงพอที่จะตอบสนองการทำงานของดาวเทียมและก็แบตเตอรี่ของเราครับซึ่งชิปที่พูดถึงนั้นก็คือ NPU หรือว่า Neural Processing Unit NPU เป็นหน่วยประมวลผลแบบเฉพาะทางที่ถูกออกแบบมาเพื่อเร่งการประมวลผลของ AI โดยเฉพาะซึ่งสามารถทำงานได้เร็วกว่าแล้วก็ประหยัดไฟกว่าถ้าเทียบกันได้จะเทียบได้กับ CPU แล้วก็ GPU ครับ CPU เป็นหน่วยประมวลผลกลางซึ่งก็คือสมองของคอมพิวเตอร์เอาไว้ประมวลผลโปรแกรมแล้วก็ควบคุมอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆมันทำได้ทุกอย่างเลยทำงานที่เกี่ยวข้องกับกราฟิกก็ได้แต่ว่าจะช้าเพราะว่ามันไม่ถูกออกแบบมาให้ทำงานที่เกี่ยวกับกราฟิกโดยเฉพาะส่วน GPU เป็นหน่วยประมวลผลเฉพาะของงานที่เกี่ยวข้องกับกราฟิกซึ่งก็สามารถนำมาช่วยประมวลผลงานที่เกี่ยวกับพวก large scale parallel computing ได้แล้วก็ส่วนใหญ่จะเอามาใช้กับงานที่เกี่ยวข้องกับ big data back-end server หรือว่า signal processing ส่วน NPU เป็นหน่วยประมวลผลเฉพาะทางของงานที่เกี่ยวข้องกับ AI เช่น detection หรือ speech recognition NPU มันสามารถให้ผลลัพธ์ในการคำนวณที่สูงกว่าแล้วก็กินไฟได้น้อยกว่าครับแต่ปัจจุบันGPU รุ่นแพงๆมีการนำ NPU เข้ามารวมไว้ในชิปเดียว
โดยใช้ชื่อว่า Tensor Core แต่ว่าก็ยังมีอัตราการกินไฟที่สูงมากครับ NPU ที่เรากำลังพัฒนาอยู่เนี่ยเป็น Low Power Processor ครับสำหรับประมวลผลงานที่เกี่ยวข้องกับ AI โดยเฉพาะซึ่งปัจจุบันเนี่ยกำลังพัฒนาแล้วก็ทดสอบอยู่บน FPGA ครับ FPGA เนี่ยเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ดิจิตอลชนิดหนึ่งที่มีลอจิกเกตพื้นฐานเนี่ยเป็นหมื่นหรือว่าเป็นแสนตัวเรียงกันอยู่ เราสามารถเขียนโปรแกรมเพื่อเชื่อมลอจิกเกตพวกนี้ให้กลายเป็นวงจรดิจิตอลได้อาจจะเป็นพวกดิจิตอลฟิลเตอร์หรือว่าเป็นโปรเซสเซอร์ก็ได้ พูดง่ายๆเหมือนเราซื้อเลโก้กล่องใหญ่มาแล้วก็เราเอาชิ้นส่วนที่เขามีให้เนี่ยมาต่อเป็นบ้านหรือว่าเป็นรถก็ได้ ถ้าเกิดเบื่อแล้วเนี่ยเราก็สามารถรื้อแล้วก็นำไปสร้างเป็นอย่างอื่นต่อได้ครับหนึ่งเลยคือเรื่อง high performance ครับ2คือเรื่อง flexibility คือเราสามารถอัปเดตสถาปัตยกรรมของ NPU ของเราเนี่ยเมื่อไหร่ก็ได้เพื่อให้รองรับกับ AI แบบใหม่ๆครับ3ก็คือ low power consumption มากๆเมื่อเทียบกับ CPU แล้วก็ GPU 4คือเราสามารถปรับแต่งคุณสมบัติ NPU ให้เข้ากับการใช้งานในสถานการณ์ต่างๆได้เช่นเราต้องการประสิทธิภาพที่สูงมากโดยไม่สนใจอัตราการสิ้นเปลืองพลังงานเนี่ยเราก็สามารถทำได้หรือว่าอยากจะประหยัดไฟหน่อยเราก็ใช้ NPU ที่มีขนาดเล็กลงมาได้ครับนอกจากที่เราใช้ชิปของเราในดาวเทียมแล้วเนี่ยจะมีการนำชิปเนี่ยไป implement หรือว่าไปใช้ใน Product อื่นของเราด้วยยกตัวอย่างเช่น Battery Pack ที่เราขายกันอยู่นะครับใน Next Generation Battery Pack เนี่ยเราก็จะใส่ชิปของเราไปเพื่อช่วย accelerate โมเดล Machine Learning ของเราทำให้แบตเตอรี่เนี่ยสามารถตอบสนองต่อ environment ที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วและก็ให้ recommendation กับ user ผู้ใช้งานในการยืดอายุของแบตเตอรี่ขึ้นไปอีกครับ